วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาทำวิธีสกัดน้ำมันอัลมอนด์หวานนะคะทุกคนใช้วิธีสกัดเย็นกันค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิธีทำเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะวันนี้เราจะมาสกัดน้ำมันอัลมอนด์หวานด้วยเครื่องสกัดแยกกากกันนะคะสำหรับใครที่มีเครื่องสกัดแยกกากแบบที่แขกทำนี้นะคะใช้ไปเลยค่ะสำหรับคนไหนที่ไม่มีนะคะต้องรอคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเพราะเดี๋ยวจะมาทำให้ชมอีกวิธีหนึ่งค่ะก่อนอื่นเนาะอันนี้ก็คืออันนี้คืออัลมอนด์ที่เราไปซื้อมาอันนี้1 กิโลค่ะแต่สำหรับวันนี้วิธีสกัดเย็นแขกจะใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะจะสกัดด้วยเครื่องแยกกากค่ะเครื่องแยกกากแบบนี้นะคะใครที่มีเครื่องแยกกากก็สามารถสกัดแบบนี้ได้เลยนะคะเนาะวันนี้เราจะใช้วิธีสกัดเย็นด้วยเครื่องแยกกากแบบนี้นะคะทุกท่านเนาะประโยชน์ของน้ำมันอัลมอนด์หวานก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายที่หลายๆคนยังคิดไม่ถึงนะคะนั่นก็คือช่วยทำให้ผิวสุขภาพดีขึ้นนะคะเนาะแล้วก็2น้ำมันอัลมอนด์หวานมือฉมังแก้ปัญหาริ้วรอยคล้ำใต้ตาเลยค่ะนะคะแล้วสำหรับสรรพคุณทุกอย่างเดี๋ยวจะลงไว้ให้ในคำอธิบายนะคะแล้วก็ในรายละเอียดของคลิปค่ะสามารถเปิดซับภาษาชมรายละเอียดของอัลมอนด์ได้เลยนะคะแล้วก็ยังช่วยชะลอปัญหาสัญญาณผิวแห่งวัยด้วยนะคะทุกคนอันนี้แขกก็เริ่มสกัดนะคะเริ่มสกัดใช้เครื่องแบบนี้สกัดเนาะถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องแบบนี้นะคะต้องรอคลิปต่อไปนะคะแต่จะเป็นวิธีสกัดร้อนนะคะอันนี้เป็นวิธีสกัดเย็นค่ะเราจะใช้เครื่องแยกกากแบบนี้เลยนะคะเราก็จะใส่อัลมอนด์หวานลงไปแบบนี้อันนี้เขาจะแยกกากแยกน้ำมันออกมาเลยค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆเนาะแขกก็จะบอกสรรพคุณของเขาไปเรื่อยๆน้ำมันอัลมอนด์ที่เราสกัดได้ยังช่วยผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วด้วยนะคะเนาะแล้วก็ยังแก้โรคผิวหนังบางอย่างด้วยค่ะน้ำมันอัลมอนด์ที่สกัดได้ยังสามารถนำไปเช็ดนะเวลาที่สาวๆที่ชอบแต่งหน้าแต่งตานะคะเวลานั้นก็ปัญหาใหญ่ก็คือเวลาล้างเครื่องสำอางนี่แหละค่ะทีนี้ไม่ต้องกังวลแล้วถ้าคุณแค่น้ำมันอัลมอนด์เนาะก็สามารถใช้เช็ดเครื่องสำอางออกได้เลยนะคะเนาะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยและตีนกาด้วยค่ะสำหรับคนที่อยากขนตางอนยาวสวยนะคะสามารถใช้แปรงมัสคาร่านะจุ่มลงไปในน้ำมันอัลมอนด์แล้วมาปัดขนตาได้เลยนะคะจะทำให้คุณมีขนตาที่ยาวและงอนสวยด้วยค่ะสรรพคุณของเขามีเยอะแยะมากมายนะคะทุกท่านแนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะสำหรับพี่น้องคนไทยเมืองไทยอัลมอนด์น่าจะถูกนะคะตอนนี้ทุกท่านจะเห็นว่าน้ำมันที่เราสกัดออกมาก็เริ่มเป็นแบบนี้นะคะแต่เราจะสกัดไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปกรองนะคะถ้าใครที่มีเครื่องแบบนี้ก็จะสะดวกสบายหน่อยนะคะทุกท่านเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องอย่างนี้ก็จะลำบากหน่อยนึงนะคะเพราะว่าอัลมอนด์นี่เป็นอะไรที่แข็งมากๆเลยล่ะค่ะขนาดใช้เครื่องแบบนี้นะยังทำเครื่องแทบพังเลยค่ะแต่ว่าสรรพคุณสุดยอดเลยนะคะเพราะอันนี้เป็นอัลมอนด์100%เลยค่ะน้ำมันอัลมอนด์ที่เราสกัดออกเย็นออกมา100%สุดยอดนะคะสำหรับวันนี้ทำไมแขกถึงมาทำสกัดน้ำมันอัลมอนด์ให้ดูแบบเย็นนะคะเพราะว่าเราจะนำไปใช้ในเครื่องสำอางก็คือการทำครีมคอสเมติกนั่นเองนะคะสำหรับวิธีสกัดร้อนนะคะแค่มีเครื่องปั่นนะคะก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกท่านเนาะแต่ว่าสรรพคุณก็จะลดหย่อนลงมาหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเขาโดนความร้อนนะคะไม่เหมือนกับสกัดเย็นนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราไปซื้อน้ำมันอัลมอนด์แบบที่เขาขายในออนไลน์หรือว่าร้านขายยานะอย่างนั้นเขาก็จะ
มีขั้นตอนวิธีการสกัดของเขาอีกแบบหนึ่งนะคะแต่อันนี้เราคอนเทนต์ทำครีมใช้เองทำน้ำมันสกัดใช้เองนะคะท่านผู้ชมวันนี้แขกจะทำวิธีสกัดเย็นนี้ให้ดูครึ่งกิโลค่ะแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งกิโลนะคะแขกจะเอาไปทำวิธีสกัดร้อนให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะคลิปใหม่ๆที่ลงไปตอนนี้แขกก็ทำสกัดมาได้ครึ่งกิโลแล้วนะคะส่วนที่เหลือที่เห็นนี้นะคะจะเอาไปทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะสรรพคุณของเขาเยอะมากนะคะแนะนำให้ทุกคนทำใช้ค่ะอัลมอนด์นี้เป็นอะไรที่แข็งมากๆเลยนะคะทำเครื่องสกัดแบบนี้แทบพังเลยละค่ะแต่ถ้าสำหรับในออนไลน์นะเขาจะมีเครื่องสกัดขายนะคะสกัดน้ำมันอัลมอนด์อย่างเดียวนี่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะถ้าหากว่าใครที่อยากจะทำน้ำมันอัลมอนด์ขายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนนะคะอันนี้แขกก็ใช้เครื่องแยกกากน้ำผลไม้ของแขกมาสกัดให้ท่านผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้ววิธีสกัดน้ำมันอัลมอนด์สกัดเย็นนี้มันทำไม่ยากแค่เรามีเครื่องแยกกากอันนี้ก็คือน้ำมันอัลมอนด์ที่เราสกัดออกมาทุกท่านจะเห็นว่าสียังขุ่นๆไม่ต้องไปตกใจนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปกรองค่ะการกรองก็กรองไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมกรองไปจนกว่าเราจะได้น้ำมันที่สะอาดนั่นแหละค่ะสำหรับกากของอัลมอนด์นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยอย่าทิ้งนะคะสามารถนำไปทำคุกกี้อร่อยได้เลยค่ะเอาไปทำคุกกี้อร่อยมากเลยนะคะไม่ต้องทิ้งนะคะทีนี้เราก็ไปชมขั้นตอนของการกรองน้ำมันอัลมอนด์กันเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับวิธีการกรองนะคะก็กรองไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเนาะถ้าใครมีกระดาษทำครัวนะคะคุณสามารถกรองด้วยกระดาษทำครัวนะคะใช้กระชอนรองเนาะแค่ก็ใช้วิธีกรองด้วยกระดาษทำครัวแบบนี้นะคะสำหรับขั้นแรกใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์กรองก่อนก็ได้นะคะรอบแรกเนาะอันนี้แขกใช้กระดาษทำครัวกรองไปเลยค่ะกรองได้รอบแรกแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปกรองรอบสองเราจะกรองจนกว่าที่จะได้น้ำมันที่สะอาดเลยค่ะกรองทิ้งไว้แบบนี้นะคะพอท่านผู้ชมนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำนะคะทำใช้เทน้ำมันอัลมอนด์ใส่ลงไปในกระชอนในกระดาษทำครัวแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาค่อยๆหยดไหลลงไปนะคะค่อยๆให้เขาหยดไหลลงไปกรองใจเย็นๆไม่ต้องไปเร่งบีบให้น้ำมันหยดลงไปนะคะเพราะเดี๋ยวว่ามันจะมีเศษของอัลมอนด์หลุดลงไปด้วยค่ะมันก็จะทำให้น้ำมันของเราไม่สะอาดนะคะกรองทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะใจเย็นๆค่ะอันนี้แค่รอบแรกนะคะพอหลังจากเสร็จรอบแรกเราก็ไปกรองรอบที่สองต่อเลยค่ะรอบแรกน้ำมันก็ยังไม่สะอาดนะคะท่านผู้ชมกรองกี่รอบไม่จำกัดนะคะกรองจนกว่าคุณจะได้น้ำมันที่ใสสะอาดเป็นที่น่าพอใจแล้วถึงหยุดกรองนะคะท่านผู้ชมรอบสองแขกก็จะกรองด้วยกระดาษทำครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ บอกไว้เลยนะคะเวลากรองนะคะอย่าไปบีบเร่งให้น้ำมันเขาหยดไหลลงไปนะคะปล่อยให้เขาไหลค่อยๆหยดลงไปค่ะทุกคน
เพราะว่าถ้าเราไปเร่งรีบมากไปเร่งเห็นว่าหยดช้าเหลือเกินแล้วไปบีบลงมานะคุณก็จะได้น้ำมันที่ไม่สะอาดนะคะกรองปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะหลังจากกรองเสร็จเราหาขวดแก้วโหลแก้วที่สะอาดใส่เก็บไว้ใช้ค่ะประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะแนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะไม่ว่าจะเอาไปนวดหน้าเอาไปเช็ดเครื่องสำอางอยากขนตาสวยงอนสวยยาวสวยสามารถใช้ได้เลยค่ะเอาไปหมักผมนวดผมสารพัดประโยชน์เลยนะคะท่านผู้ชมจะเอาไปใส่สลัดก็อร่อยค่ะสีสันของเขาอาจจะไม่สวยเหมือนน้ำมันอัลมอนด์ที่เราไปซื้อมาจากร้านนะคะแต่ว่าสรรพคุณชั้นหนึ่งกว่าแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นน้ำมันอัลมอนด์ล้วนแล้วก็เป็นน้ำมันอัลมอนด์ที่สกัดเย็นที่ไม่ผ่านความร้อนด้วยค่ะหลายๆคนก็อยากจะทราบถึงว่าเขามีกลิ่นที่เป็นยังไงเขาไม่มีกลิ่นหรอกค่ะแต่ในระหว่างที่แขกกรองเนาะแล้วก็น้ำมันติดอยู่ตรงมือแขกก็เอามาลูบไล้ตามแขนตามมือนะคะเขาทำให้ผิวนุ่มรื่นแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะสำหรับวิธีเก็บน้ำมันนะคะถ้าใส่ขวดใสแบบนี้คุณก็ต้องหากระดาษฟอยล์มาห่อทิ้งเอาไว้นะคะหรือจะนำไปเก็บในตู้ที่มืดก็ได้ค่ะวันนี้สิ่งที่นำมาฝากถ้าหากว่าท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ